ทีนี้ก็ถึงจะเป็นช่วงที่สามครับโอเคครับไล่สดไปแล้วนี่บันทึกวิดีโอเป็นช็อตไปผู้บริการไพบูลย์อ้อนคำพานะครับประธานและแขกการโรงเรียนบ้านหนองสังไลอุทิศอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี